Asset Story วันนี้นะคะเราเปิดคลิปแรกของประจำปี 2026 นะคะด้วยบ้านวิลล่าโดราต้านะคะซึ่งประมาณปลายปีที่แล้วนะคะเจได้รีวิวบ้านหลังหนึ่งไปนะคะชื่อว่าวิลล่าบายังกาบอกเลยว่าประทับใจมากๆนะคะและเช่นกันค่ะบ้านหลังนี้อยู่ติดกันเลยนะโดยวิลล่าโดราต้านี้นะคะเขาจะราคาอยู่ที่ 13,900,000 บาทค่ะโดยที่ตัววิลล่าโดราต้านะคะเขาจะมีขนาดที่ดินที่ใหญ่กว่าวิลล่าแบงก้ามาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะอยู่ที่ 155.6 ตารางวาค่ะซึ่งเป็นพื้นที่ใช้สอยนะคะ290 ตารางเมตรนะโดยที่จะมีเรือนรับรองแยกอีกต่างหากนะคะเรือนรับรองนั้นนะคะจะเนื้อที่นะคะ50 ตารางเมตรค่ะโดยตัวบ้านหลักนะคะเขาจะประกอบไปด้วยโถง living area นะคะเป็นดับเบิลวอลลุ่มเลยนะมีห้องรับประทานอาหารนะคะครัวไทยครัวฝรั่งนะคะมีห้องนอนถึง3ห้องค่ะห้องนอนชั้น1นะคะมี1ห้องและห้องนอนชั้น2นะคะมี2ห้องและมีบริเวณลับนะคะเป็นเหมือน secret room นะคะเอาไว้เก็บของหรือว่าเก็บของมีค่าของเราได้นะอันนี้ก็คือภาพรวมนะคะของวิลล่าโดราต้าที่เราจะรีวิวบ้านในวันนี้นะคะและใช่ค่ะหากใครสนใจบ้านหลังนี้นะคะก็สามารถติดต่อเจ Asset Story ได้โดยตรงเลยนะคะเจเขาบอกเลยว่าด้วยโลเคชั่นของโครงการนี้ที่เขาตั้งอยู่นะคะส่วนตัวแล้วเจมาค่อนข้างบ่อยนะคะเพราะว่ามาหาลูกค้าด้วยค่ะมาเยี่ยมลูกค้าด้วยนะคะคือมาจนรู้สึกว่าโครงการนี้โลเคชั่นเขาอ่ะมันโอเคเลยแหละเอาจริงๆเพราะว่ามันวิ่งรถจากถนนใหญ่ตลอดเลยนะคะแล้วก็อยู่ใกล้กับริมปิงเมตามอลล์ค่ะซึ่งตอนนี้ขนาดนี้ค่ะริมปิงเมตามอลล์นะเจริญมากมีfacility นะคะมีสโตร์หรือคาเฟ่ช็อปแอนด์รีสอร์ทนะคะและยังมีริมปิงซูเปอร์มาร์เก็ตอีกด้วยนะได้บอกเลยว่าดอยสะเก็ดจะน่าอยู่ขึ้นมากๆเลยนะคะหลังจากโครงการนี้เสร็จนะคะซึ่งตอนนี้เขาเสร็จแล้วเขาก็เปิดไปเยอะมากๆแล้วนะคะถ้าเป็นไปได้อาจจะไปแวะเก็บฟุตแล้วก็เอามาประกอบให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะคะคือน่าอยู่กันประมาณนั้นนะคะด้วยความที่ว่าดอยสะเก็ดด้วยแล้วโครงการนี้ค่อนข้างอยู่ชานเมืองนิดนึงนะคะแต่ว่าเงียบสงบและลมโฟดีมากๆเลยค่ะวิลล่าโดราต้านะคะเขาจะตั้งอยู่ในคอมมูนิตี้นะคะซึ่งเป็นโครงการเลยนะมีรปภ.ที่ดูแลรักษาความปลอดภัยนะคะตลอด24 ชั่วโมงเลยนะซึ่งในส่วนกลางของน้องเขาก็จะมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ด้วยนะคะมีฟิตเนสด้วยค่ะแล้วก็มีสระน้ำเด็กเล่นนะคะและในส่วนของบ้านของเราเองนะคะซึ่งโครงการนี้นะคะเขาจะตั้งอยู่ที่อำเภอดอยสะเก็ดนะคะจังหวัดเชียงใหม่ค่ะสิ่งอำนวยสะดวกใกล้ๆนี่นะคะ5 นาทีนะคะเราจะเดินทางถึงคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทมากมายเลยนะที่อยู่ในอำเภอดอยสะเก็ดนะคะ7-Eleven ใกล้ๆนะคะจะเดินทางประมาณ10 นาทีค่ะส่วน Delivery นะคะ Grab และต่างๆนะคะคือถึงบ้านเรานะคะและ13 นาทีนะคะเราจะเดินทางไปถึงริมปิงเมตามอลล์นะคะริมปิงเมตามอลล์นะคะซึ่งตอนนี้เขาแบบมีสโตร์เยอะมากนะคะยกตัวอย่างเช่นริมปิงซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะเซเว่นเซ่นนะคะร้าน Starbucks นะคะ KFC นะคะแบ็คโนโดและอื่นๆอีกมากมายเลยนะและหากเราจะเดินทางเข้าไปในเมืองเชียงใหม่นะคะจะใช้เวลาเพียง 15-20 นาทีเท่านั้นค่ะหากเราจะเดินทางไปเซ็นทรัลเชียงใหม่นะคะจะใช้เวลาเพียง20-24 นาทีเท่านั้นนะคะและโรงเรียนนานาชาติที่อยู่ใกล้ๆนะคะคือมิวฮิลค่ะเพิ่งเปิดมาเลยนะนครพายัพนะคะ ABS American Chinese นะคะ Unity Concord นะคะซึ่งจะเดินทางถึงภายใน 15-20 นาทีค่ะสำหรับโรงเรียนนานาชาติใกล้ๆบ้านนะคะและหากเราเดินทางไปสนามบินเชียงใหม่นะคะจะใช้เวลาเดินทาง35 นาทีค่ะหากเราจะเดินทางไปโรงพยาบาลกรุงเทพเชียงใหม่นะคะเราจะใช้เวลาเดินทางเพียง24 นาทีค่ะเริ่มกันที่บริเวณถนนหน้าบ้านนะคะถนนหน้าบ้านด้วยความที่เป็นโครงการขนาดใหญ่เนาะเขาก็จะมีถนนที่ใหญ่มากอยู่แล้วนะคะและทางด้านขวามือของเจนะคะจะเป็นประตูเล็กค่ะในการเข้าบ้านนะมีตำแหน่งของถังขยะนะคะไว้อยู่มุมสุดของบ้านเลยนะคะหากเข้ามานะคะลงจอดรถเขาจะจบงานด้วยคอนกรีตสแตมป์นะคะซึ่งโทนสีนี้เป็นโทนสีที่ดีมากนะเพราะว่าหากมีฝุ่นก็อมฝุ่นแล้วก็ช่วยพังตาได้เป็นอย่างดีมากๆเลยค่ะขวามือตรงนี้จะเป็นห้องเก็บของนะคะซึ่งเหมาะมากเลยค่ะอาจจะเอาไว้เก็บพวกอุปกรณ์ที่เราเอาไว้ล้างรถเครื่องแรงดันน้ำสูงอะไรประมาณนั้นนะคะและอย่างโรงจอดรถที่เจอยู่ตรงนี้นะคะคือสามารถจอดรวมๆได้ทั้งหมด3 คันนะและถ้าเกิดจะจอดแน่นๆจริงๆอะเจคิดว่ามันจอดได้ประมาณ4 คันเลยนะแบบรถคันใหญ่จะจอดฝั่งนี้2 คันเนาะและทางด้านที่น้องตากล้องยืนอยู่นะคะตรงนั้นอาจจะจอดรถเก๋งอีก2 คันต่อกันอย่างเงี้ยสามารถจอดแบบนั้นได้เลยนะคะและยังมีพื้นที่ให้จอดรถแบบอาจจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์คันใหญ่ๆอะไรประมาณนั้นนะ
และทางด้านขวามือของเจตรงนี้นะคะจะเป็นทางเข้าหลักของบ้านแล้วนะซึ่งเขาได้ทำเทอร์เลทหน้าบ้านนะคะเป็น3สเต็ปค่ะและใช่ค่ะเขาทำช่องว่างหรือว่าระหว่างการเดินได้ดีมากเลยนะเพราะว่าเดินก้าวนึงปุ๊บอีกก้าวนึงตามมานะคะและขึ้นเข้าไปในบ้านอย่างตัวบ้านหลักนะคะได้อย่างสะดวกสบายมากๆเลยนะแต่เดี๋ยวเจจะขอพาไปดูเรือนรับรองกันก่อนนะคะเพราะว่าส่วนตัวรู้สึกว่าเป็นจุดไฮไลท์ของบ้านหลังนี้ค่ะน่าจะชอบที่เขาใช้ตัวแผ่นทรายล้างอะค่ะมาทำเป็นทางเดินรู้สึกว่ามันพรีเมียมแล้วก็เข้ากับคาแรคเตอร์ของบ้านดีนะคะส่วนเขาก็จัดเป็นสไตล์ยุโรปเลยสวยมากเป็นสไตล์อังกฤษอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งที่เจชอบนะทางด้านนี้นะคะเวลาเราอยู่ในตัวบ้านใหญ่นะคะแล้วเราอยากจะเดินไปทางเรือนรับรองนะเราสามารถที่จะออกประตูเล็กนะคะของบ้านจากทางด้านขวามือของเจตรงนี้ได้เลยนะและเช่นกันค่ะเขาติดดิจิตอลดอร์ล็อกไว้ให้นะก็เผื่อเราจะออกจากบ้านใหญ่มาแล้วก็ไปอยู่บริเวณเรือนรับรองอะไรประมาณนั้นนะคะแล้วก็จะได้เข้าออกบ้านได้ง่ายด้วยเช่นกันค่ะจะชอบที่เขาเนี่ยเดินคิ้วแล้วแบบไม่มิติและสวยงามมากตรงนี้ก็จะใส่เป็นชุดเก้าอี้ไหวนะคะไว้ข้างนอกแบบนี้นะสามารถที่จะมานั่งเล่นได้นะคะโซนนี้จะได้รับแดดในช่วงเช้านะคะเพราะว่าหน้าบ้านที่นี่เขาจะหันหน้าทิศตะวันออกเฉียงใต้นะคะซึ่งนั่นแหละค่ะเราจะได้รับแสงดีทั้งวันเลยนะคะหมายถึงเฉพาะโซนหน้าบ้านนะอย่างบริเวณที่เจยืนอยู่ตรงนี้นะคะประมาณเที่ยงนะคะก็สามารถที่จะมาใช้งานได้เลยนะในช่วงเช้าเราอาจจะมาว่ายน้ำออกกำลังกายนะคะโซนนี้คือได้แดดลำไรกำลังดีเลยนะเจชอบที่เขาไม่ทำสเต็ปเลยนะเนี่ยลงไปได้เลยนะคะแล้วก็มีร่องน้ำนะคะไว้ระบายน้ำสระว่ายน้ำของที่นี่นะคะเขาจะขนาด3 คูณ 7 เมตรนะคะซึ่งเป็นระบบน้ำแร่ค่ะตรงนี้ยังเป็นกิมมิคอยู่นะคะซึ่งมีมาตั้งแต่วิลล่าแบงกานะประทับใจสวยแล้วก็เป็นทางเดินนำเรานะคะมาสู่กับเรือนรับรองนะก่อนจะไปเรือนรับรองนะคะเจขออธิบายตัวนี้เพิ่มนิดนึงค่ะเวลาเรามีหรือว่าเราเองอะค่ะที่แบบว่าเล่นน้ำอยู่แล้วว่ามีเพื่อนๆมาเนาะเล่นน้ำตัวเปียกนะคะเราสามารถที่จะเดินทางโถงทางเดินตรงนี้นะคะไปทางด้านหลังนะคะซึ่งด้านหลังสุดตรงนู้นจะเป็นห้องเครื่องสระว่ายน้ำนะคะแต่ว่าเราสามารถเลี้ยวขวาก่อนได้ค่ะเข้าห้องน้ำแล้วก็ห้องอาบน้ำได้นะคะซึ่งในห้องรับรองนะคะตรงนี้ขนาดพื้นที่ใช้สอยนะคะอยู่ที่50 ตารางเมตรนะตรงนี้หากเราจะทำเป็นห้องนอนชั้น1นะคะก็สามารถทำได้เช่นกันนะแล้วก็ move furniture นะคะแล้วก็ใส่เป็นเตียงนอนไปนะคะแล้วก็ทำไอ้ตรงห้องน้ำตรงเนี้ยเป็น indoor ไปเลยก็สามารถทำได้นะและเรามีแพนทรีด้วยค่ะซึ่งแพนทรีด้านในนี่นะคะของครบเลยนะวันนี้มีตู้เย็นด้วยนะคะมีอ่างล้างจานล้างมือนะคะมีชั้นวางของมีไมโครเวฟนะคะมีให้ครบมากๆเลยค่ะตรงนี้หากใครแบบเป็นสายที่ทำกาแฟก็เอาแบบแมชชีนกาแฟมาวางอ่ะโหดีมากๆเลยนะเจจะพาดูบริเวณเทอร์เลทนะคะทางด้านหน้าเรือนรับรองตัวนี้กันต่อนะคะบริเวณตรงนี้นะคะตรงนี้เขาก็จะวางเป็นชุดเก้าอี้ไว้เนาะซึ่งจริงๆตรงนี้ยังสามารถทำอะไรได้อีกเยอะมากๆเลยนะคะตำแหน่งด้านหลังของเจนะคะตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์ปูนนะซึ่งเขาทำหินขัดไว้ทางด้านบนนะคะตรงนี้ก็มีซิงค์ให้ด้วยนะซึ่งสามารถที่จะทำประกอบอาหารได้อย่างสะดวกสบายเลยนะคะและตำแหน่งนี้ขนาดในช่วงเวลาแบบเที่ยงบ่ายๆแบบนี้นะคะเรายังนั่งเล่นได้จริงๆแล้วมุมมองของเจนะคือตอนนี้ด้วยความที่มันเป็นบ้านตัวอย่างที่เป็นบ้านขายด้วยนะคะเขาจึงทำให้บ้านมันดูโล่งๆไว้นะดูแบบติดแกรมถ่ายรูปสวยอะไรประมาณนั้นนะแบบมาถึงเราประทับใจอะไรเงี้ยนะอย่างตำแหน่งที่เจยืนอยู่ตรงนี้นะคะมุมมองเจนะหากใครมาซื้อบ้านหลังนี้นะคะก็ที่จะสามารถที่จะใส่ต้นไม้ใหญ่ตรงนี้สัก2-3 ต้นนะคะแล้วตรงนี้เราก็จะได้แสงแดดลำไรนะคะแล้วก็ใช้พื้นที่ได้ทั้งวันเลยนะหรือว่าหากท่านไหนที่ชอบปลูกพวกไม้ดอกอะค่ะคือบ้านหลังนี้ตอบโจทย์มากเพราะว่าได้แดดแบบนี้ทั้งวันเลยนะสำหรับโซนสวนที่เห็นโล่งๆอยู่ตรงนี้นะคะปลูกดอกกุหลาบได้สบายเลยนะคะทีนี้เจก็จะพาย้อนกลับไปที่ตัวบ้านใหญ่กันแล้วนะ
เนี่ยค่ะเดินขึ้นได้สะดวกสบายมากเลยค่ะเพราะว่าตรงนี้เป็นเทอร์เลทที่ใหญ่ๆนะพอเข้ามาในบ้านนะคะตรงนี้เราก็จะพบกับ Double Volume Living นะคะซึ่งตรงนี้เขาได้ใส่เป็นโซฟานะคะใหญ่ๆทั้งซ้ายและขวาเลยนะคะแล้วตรงกลางก็จะมีแชนเดเลียร์อยู่นะโล่งโปร่งสบายมากเลยค่ะอย่างตำแหน่งสมมติถ้าเราจะมานั่งอยู่ฝั่งเนี้ยเราก็ได้เทควิวทั้งวิวสวนสระว่ายน้ำและตำแหน่งที่เขาเดินคิ้วของโถงบันไดทั้งหมดนะคือเจชอบบ้านของเขาเดินคิ้วแบบเยอะค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็แต่ละจุดอ่ะเขาทำฟังก์ชันการใช้งานได้ดีแตกต่างกันบ้านอีกหลังก็ฟังก์ชันดีไปอีกแบบหลังเนี้ยก็จะเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งแบบเนี้ยค่ะแล้วการตกแต่งเขาก็จะเปลี่ยนกันอยู่นะสวยดีค่ะก็เป็นอะไรที่ใหม่ๆดีแล้วลูกค้าซื้อไปก็บ้านก็ไม่ซ้ำกันอะไรประมาณนั้นนะคะอย่างตัวนี้เขาก็ใส่เตาผิงไว้ให้ด้วยนะตัวนี้แต่ว่าเป็นเตาผิงที่เอาฟีลลิ่งนะคะสวยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใส่ทีวีจอใหญ่ๆไปเลยนะซึ่งตำแหน่งนี้เนาะมันจะเป็นตำแหน่งทางเดินที่ลิงก์เรานะคะตัวบ้านใหญ่ไปยังเรือนรับรองหรือว่าตัวบ้านเล็กนะคะผ่านทางประตูนี้เราจะออกไปเดินเล่นสวนก็ได้อะไรประมาณนั้นนะคะซึ่งตำแหน่งเนี้ยจะยังมองนะว่าเราสามารถที่จะใส่แบบเป็นอาร์มแชร์เอาไว้ดูทีวีกันสบายๆก็สามารถทำได้นะคะแต่ว่านะปัจจุบันนี้เจเห็นเทรนด์อะไรบางอย่างที่เจด้วยความที่ว่าเจเป็นคนดูแลลูกค้าด้วยตัวเองเนาะคนเดียวเลยอะไรเงี้ยนะคะแล้วเราก็จะรู้ว่าลูกค้าต้องการอะไรมีอย่างหนึ่งที่เจเห็นว่ามันเปลี่ยนไปของบ้านหลังนี้นะคะก็คือโถงลิฟวิ่งเองตรงนี้ค่ะคือเราไม่จำเป็นต้องดูทีวีนะเพราะว่ายุคนี้คือ1คืออาจจะใช้มือถือหรือว่า2ก็คือเป็นเหมือนแบบโซเชียลดีท็อกไปเลยอะค่ะคือกลุ่มลูกค้านี้เกิดขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะเจมองว่าเดี๋ยวเทรนด์ที่จะตามมาตอนนี้มันจะเป็นเหมือนแบบว่า back to basic อะค่ะกลับไปหาธรรมชาติและสิ่งที่จะซื้อยากสุดตอนนี้คือความเงียบซึ่งบ้านหลังนี้คือเงียบนะคะนั่นแหละค่ะก็คือเป็นสิ่งนี้ที่เจรู้สึกว่าตอนนี้ลูกค้าต้องการนะคะและใช่ค่ะการที่มีทีวีอยู่ตรงเนี้ยซึ่งเหมือนเป็นพร็อพหรือว่าเดคอเรทชิ้นหนึ่งของบ้านอะเจมองว่าเฮ้ยมันเข้ากับเทรนด์ในยุคนี้เหมือนกันนะเพราะว่าบางที่อย่างในแบบพวกเพนท์เฮาส์ที่อยู่ต่างประเทศนะคะคือบางทีเขาถึงขั้นแบบบิวอินอะไรเงี้ยค่ะเป็นบานปิดเนาะซึ่งเปิดได้อะสำหรับปิดทีวีไปเลยนะแล้วก็หรือบางที่ก็คือจะทำเป็นเหมือนแบบภาพวาดอะค่ะมาเลื่อนแล้วก็มาปิดทีวีไว้แบบนั้นเลยนะซึ่งเจว่าบ้านหลังนี้คือดันมาตรงเทรนด์นั้นพอดีนะคะถัดกันมานะคะเราจะพบกับ powder room ค่ะซึ่งฟังก์ชันนะคะตรงตามสไตล์คอนเซ็ปต์บ้านเลยไซส์คอมแพคกำลังดีค่ะเพราะว่าเขาอยู่ใต้บันไดนะตำแหน่งนี้ก็จะเป็นไดนิ่งนะคะซึ่งใส่ไว้ที่6ที่นั่งนะคะและก็จะเป็นครัวฝรั่งค่ะซึ่งให้ตู้เย็นไซส์ใบไซส์ขนาดใหญ่นะคะไมโครเวฟเตาอบค่ะเตาแก๊สนะคะหัวดูดควันอ่างล้างจานขนาดใหญ่ในวันสบายๆที่เราอยู่บ้านนะคือใช้ชีวิตในมีพื้นที่ประมาณนี้คือสบายๆแล้วนะอันนี้เป็นอีก1จุดเด่นนะคะของบ้านที่นี่นะสำหรับเจนนะเลยรู้สึกว่าชีวิตแบบมันก็ต้องการแค่นี้ละคือเดินมาก็เป็นห้องนั่งเล่นเดินมาก็เป็นไดนิ่งแล้วก็เป็นคิทเช่นอะไรประมาณนั้นนะคะแบบไม่ต้องมีพื้นที่ใหญ่มากเพราะว่าเดี๋ยวดูแลกันไม่ไหวนะแต่ก็ทุกอย่างคือดูลงตัวมากเลยค่ะทางซ้ายมือตรงนี้เราจะพบกับห้องนอนชั้น1นะคะซึ่งไซส์คอมแพคกำลังดีเลยนะมีวิวของสวนด้านหลังบ้านด้วยค่ะอยู่ได้สบายๆเลยนะแล้วก็มีตำแหน่งของบิวอินค่ะมีตัวเครื่องแป้งด้วยบิวอินมีมา4ตู้ใหญ่ๆเลยนะคะเจ๊ชอบเขานะคือหมายถึงว่าเขาเลือกใช้วัสดุเป็นนะคะแล้วเอามา mix and match กันแล้วลงตัวมากเลยนะอย่างตำแหน่งที่น้องตะก้องยืนอยู่เนาะก็คือจะเป็นตำแหน่งของหัวเตียงนะคะซึ่งเขาจบงานด้วยวอลเปเปอร์นะแล้วตำแหน่งที่เจยืนอยู่ตรงนี้นะคะจะเป็นห้องน้ำในห้องนอนชั้น1แล้วนะคะซึ่งไซส์ใหญ่กำลังดีเช่นกันค่ะใช้งานได้สบายๆเลยนะและตอนนี้นะคะเจจะพาไปดูสวนด้านข้างบ้านอีกฝั่งหนึ่งนะคะซึ่งเป็นพื้นที่ที่อยู่ติดกันกับด้านหลังโรงจอดรถค่ะคือเจชอบบ้านที่นี่อยู่อย่างตรงที่ว่ามันมีฟังก์ชันมีการใช้งานให้เลือกอยู่อย่างเงี้ยค่ะคือเหมาะสำหรับคนที่ไม่ต้องไปทำงานที่ในเมืองทุกวันอย่างเงี้ยค่ะแบบ work from everywhere นะคะหรือว่าจะเป็นแบบวัยเกษียณนะคะชิลๆละประมาณนั้นนะคะแบบทำงานจากที่ไหนก็ได้คือบ้านนี้โครงการที่น่าตอบโจทย์แบบนั้นมากๆเลยนะคะเพราะว่า
อยู่ชานเมืองก็จริงแต่ว่าขับรถสะดวกถนนใหญ่แบบไม่ต้องไปในเมืองก็ได้เพราะแถวนี้ก็มีคาเฟ่เรสตอรองที่แบบเอาไว้รีแลกซ์แล้วก็หาอะไรกินง่ายมากแล้วก็มีตลาดสดด้วยนะคะตลาดแบบคือตลาดคนโลคอลด้วยค่ะคือทุกอย่างมีที่นี่หมดเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หากเราต้องการไปริมปิงซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างเงี้ยประมาณ13 นาทีจากที่เนี่ยก็มันสะดวกมากจริงๆนะคะและใช่ค่ะคือเราก็ต้องหลีกเลี่ยงช่วงชั่วโมงเร่งด่วนในช่วงเช้านะคะกับช่วงหลังเลิกงานช่วงเย็นนิดนึงนะแล้วให้เหลือก็คือขับรถสบายๆเลยค่ะทางด้านประตูเล็กนะคะซึ่งเราสามารถที่จะเข้าออกจากทางลงจอดรถได้นะคะก็จะติดเป็นดิจิตอลดอร์ล็อกให้เช่นกันนะมีระบบสแกนนิ้วมือนะคะและเช่นกันค่ะหากเราซื้อของมาใช่ไหมคะหรืออาจจะมีบางอย่างที่เอาไปเก็บในห้องครัวไทยหรือว่าห้องซักล้างนะคะเราสามารถที่จะเดินผ่านโถงทางเดินด้านข้างบ้านได้เลยนะซึ่งตำแหน่งที่เจยืนอยู่ตรงนี้นะคะเวลาฝนตกนะเราก็ไม่ต้องเปียกนะคะก็จะได้ยินเสียงน้ำตกด้วยนะคะได้ยินเสียงสวนข้างๆของบ้านเรานะตำแหน่งนี้นะคะเขาจะทำเหมือนเป็นซันรูมเนาะซึ่งหากเราเปิด2 ทางแบบนี้ปุ๊บนะคะลมก็จะโฟล์ดีมากเลยนะตำแหน่งนี้เขาใส่เป็นเครื่องซักผ้าและเครื่องอบผ้าให้นะคะซึ่งครัวไทยก็มีเตาแก๊สค่ะแล้วก็อ่างซิงค์ล้างจานนะคะแล้วก็มีช่องเก็บของนะซึ่งตรงนี้สามารถบิวอินเก็บของเพิ่มได้อีกนะและเช่นกันค่ะตำแหน่งนี้เราอาจจะใส่เป็นเหมือนแบบราวตากผ้าอะไรประมาณนั้นนะคะและทางด้านขวามือของเจค่ะสามารถที่จะลิงก์เรานะคะไปยังสระว่ายน้ำนะคะและเรือนรับรองได้เช่นกันค่ะและถัดกันมานะคะเราก็จะพบกับสวนสไตล์ยุโรปนะคะซึ่งด้านหลังจะมีน้ำตกไว้ด้วยนะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงนะคะแต่ว่าแสงคือกำลังดีเลยนะโอเคเลยค่ะแต่อาจจะเป็นเพราะว่านี่คือหน้าหนาวนะคะเย็นเลยตรงนี้เขาก็ใส่เป็นต้นไม้นะคะซึ่งเป็นสไตล์ณปัจจุบันเรามักจะเห็นการตกแต่งสวนในลักษณะนี้นะคะอย่างสวนตรงนี้ก็คือเป็นสวนแกวิเลียนะคะหากเขาออกดอกก็จะสวยมากๆเลยค่ะตรงกลางเขาก็จะใส่เป็นชุดเก้าอี้ outdoor นะคะซึ่งมีทั้งหมด6 ที่นั่งนะคะในเวลาช่วงยามเย็นนะคะหรือว่าในช่วงเช้าเราอาจจะดริปกาแฟนะคะหรือทำกาแฟแล้วก็ออกมาดื่มด่ำบรรยากาศนะคะของบริเวณชานเมืองของโครงการนี้นะประมาณนั้นนะคะหรือว่าช่วงเย็นนะคะเราก็จะอาจจะปิ้งย่างหมูกระทะนะคะบริเวณนี้ได้เช่นกันนะคะเพราะว่าเป็นโซนที่ดีมากๆเลยนะและทางด้านหลังของเจตรงนี้สามารถที่จะนั่งเล่นได้ด้วยเช่นกันนะคะเพราะว่าตรงนี้เขาทำเป็นลายหินขัดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะด้านล่างนี้เก็บของได้นะเผื่อแบบพ่อบ้านหรือว่าแม่บ้านที่ชอบทำสวนเล็กๆน้อยๆนะคะก็สามารถเอาของมาเก็บตำแหน่งของใต้ของบาร์นั่งตรงนี้ได้นะคะเคาน์เตอร์ตรงนี้นะหรือจริงๆก็ใช้ตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์ก็ได้นะคะในการปิ้งบาร์บีคิวอะไรประมาณนั้นนะคือมันปรับฟังก์ชันได้เยอะมากๆเลยค่ะจะชอบดีเทลที่เขาใส่นะคะอย่างตำแหน่งตรงนี้ค่ะอันนี้เขาใช้อิฐแดงนะแล้วก็ด้วยความที่เขาอยากคุมโทนสีให้มันเป็นสีเดียวกันกับตัวบ้านทั้งหมดนะคะมีความคลาสสิกแต่ในขณะเดียวกันมีความโมเดิร์นด้วยนะตัวนี้เขาก็เลยทาสีเป็นสีขาวไว้นะคะและดูงานพื้นเขานะคะเจชอบงานพื้นตรงนี้มากเจรู้สึกว่าเขาแบบลงรายละเอียดได้ดีมากๆเลยค่ะนะคะเป็นสามเหลี่ยมเป็นสี่เหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ระหว่างช่องทางเดินก็มีช่องทางของระบายน้ำเข้าไปเนาะเขาก็เอาหินมาเติมนะลงตัวมากค่ะเดี๋ยวเรากลับเข้าไปยังภายในบ้านกันต่อนะอย่างโซนสวนเมกาคะเจ๊ก็รู้สึกว่ามันคอมแพคกำลังดีเลยแต่มันใช้งานได้จริงนะคือมุมนั้นน่ะเอาจริงๆคือเหมาะที่จะทำหมูกระทะจริงๆค่ะเพราะว่ามันตำแหน่งเขาว่าอยู่ใกล้ครัวไทยแล้วก็อยู่ใกล้ตู้เย็นใหญ่นะคะประมาณนั้นนะส่วนใหญ่ๆที่เป็นสไตล์อังกฤษของเรานะคะเหมือนเหมาะกับแบบบาร์บีคิวอย่างเงี้ยค่ะย่างสเต็กอะไรประมาณนั้นค่ะแต่ว่ามันต้องทำช่วงเย็นนะเพราะว่าแดดลมพบเงี้ยตรงเนี้ยมันจะสวยมากนี่อีกตำแหน่งนึงที่เจชอบนะคือเข้าโถงบันไดมาติดกับ living area เลยเนาะแล้ว
เราก็ใส่เหมือนเป็นแบบดับเบิลวอลลุ่มเข้าไปอ่ะมันทำให้บ้านมันโล่งโปร่งขึ้นมากๆเลยนะชั้น2นะคะจะประกอบไปด้วยอีก2ห้องนอนนะคะซึ่งห้องนอนใหญ่อยู่ทางซ้ายมือของเจนะคะและห้องนอนเล็กนะคะจะอยู่ด้านหลังของเจค่ะและชั้น2เขาจะมีห้อง Secret Room นะคะซึ่งเจรู้สึกว่าเขาทำค่อนข้างแนบเนียนเลยนะเพราะว่าครั้งแรกที่เจมาที่เนี่ยของวิลล่าแบงกาคือเจก็มองไม่เห็นจริงๆนะคะเขาทำคิวได้แนบเนียนมากค่ะก็คือด้านในนี้นั่นเองค่ะความเป็น Secret Room เนาะเราก็จะให้ใส่ฟุตให้นิดนึงนะคะห้องนอนนี้ส่วนตัวแล้วชอบเหมือนกันฟังก์ชันเขาจะใกล้เคียงกับวิลล่าแบงกาเป๊ะเลยแต่ว่าโทนสีที่เขาใช้อะค่ะที่เขาตกแต่งอะมันจะมีความแบบโทนสีเข้มมากขึ้นอะไรประมาณนั้นนะคะตำแหน่งที่เจนั่งอยู่ตัวนี้เนาะเป็นมุมเบย์วินโดว์นะคะสามารถที่จะเห็นใครไปใครมาจากบริเวณ living area ได้นะคะแล้วก็มีตำแหน่งช่องแสงธรรมชาติที่เข้ามากำลังดีเลยแหละทั้งซ้ายและขวาของหัวเตียงนะคะซึ่งสามารถที่จะเปิดรับลมธรรมชาติได้ค่ะเนี่ยค่ะปลายเตียงเขาก็บิวอินนะคะมารับกับทีวีเตชอบไอเดียของเจ้านี้นะชอบที่เขาแบบเดคอเรทอะไรเงี้ยอย่างผ้าม่านก็มีเท็กเจอร์อย่างเงี้ยค่ะมีความคลาสสิกแต่ในขณะเดียวกันก็มีความโมเดิร์นทางด้านในที่เจยืนอยู่ตรงนี้เนาะก็จะเป็นพื้นที่ของ walk-in closet นะคะซึ่งตู้เสื้อผ้าเยอะมากไม่ใช่มีเพียงด้านหลังของเจนะคะยังมีด้านขวาของเจอีกนะซึ่งเขาติดเป็นกระจกบานเต็มนะคะซึ่งเราสามารถที่จะถึงตัวแล้วก็เช็คตัวเองได้อย่างสะดวกสบายมากเลยค่ะแล้วก็แบ็กกลับไปที่กระจกอีกบานหนึ่งก็ได้เช็คตัวเองทั้งหน้าแล้วก็ด้านหลังในเวลาพร้อมๆกันได้เลยนะคะทางหน้าขวามือนะคะจะเป็นห้องน้ำค่ะซึ่งอยู่ในห้องนอนเป็นบ้านที่สวยแล้วก็คุมงบได้ดีนะคะราคาดีมากต้องเว้นระยะนะเพื่อที่จะได้เดินคิ้วให้มันสวยงามนะคะอย่างอันนี้นะคะอันนี้มีคิ้วแต่ว่าทาสีแล้วนี่สีก็คือเป็นสีของผนังเลยนะเป็นงานที่คุมงบได้ดีแต่ในขณะเดียวกันหากเกิดอะไรขึ้นกับบ้านเราก็จะแบบรู้ทันชอบนะเดคอเรชั่นแบบพร็อพเพิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยลงตัวมากเลยน้อยแต่มากตัวนี้เป็นวอลเปเปอร์นะเฉพาะฝั่งนี้นะแล้วก็ฝั่งหัวเตียงอยากให้ดูคิ้วของเขานะคะเดินขึ้นไปนะคะเขาไปจบกับคิ้วด้านบนทีนะลงตัวมากเลยค่ะตำแหน่งนี้เป็นหัวเตียงนะคะซึ่งใหญ่มากซึ่งอันนี้ก็เป็นแบบเตียง king size นะคะซึ่งก็มีบิวอินของหัวเตียงอีกทีนึงนะมารับเขากับเขาอีกทีนึงนะและเช่นกันค่ะแสงธรรมชาติเข้าทั่วถึงมากๆเลยค่ะตำแหน่งนี้ยังมีหน้าต่างนะเปิดรับลมได้อยู่แบบสบายๆเลยอะช่วงก่อนจะนอนก็อาจจะแบบนั่งเล่นตรงโซฟาก่อนดูทีวีอะไรประมาณนั้นนะคะและทางด้านซ้ายมือของเจนนะคะตรงนี้ก็จะเป็น walk-in closet ของห้องนอนใหญ่แล้วนะคะซึ่งหากใครมี accessory เยอะอะค่ะก็สามารถที่จะ build island เก็บของเครื่องประดับเรานะไว้ตรงกลางได้อีกนะและทางซ้ายและขวาตรงนี้ทั้งหมดที่เราเห็นนะคะเก็บของได้หมดเลยคือจุของได้เยอะมากๆค่ะมีตัวเครื่องแป้งให้อีกต่างหากนะและถัดเข้ามานะคะเราจะพบกับอ่างอาบน้ำนะคะซึ่งเขาก็ติดมูลี่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วแต่เอาจริงตำแหน่งมันเป็นตำแหน่งที่ดีนะหมายถึงว่าเป็นตำแหน่งที่เพื่อนบ้านไม่ได้สามารถที่จะมองเห็นได้อยู่แล้วนะคะแถมยังมีระเบียงซึ่งหน้าต่างเขาก็เปิดได้นะอันนี้ก็จะเป็นเลนชาวเวอร์นะคะและทางด้านในสุดก็จะเป็นทอยเลทนะคะตรงนี้และด้านซ้ายมือเราชอบห้องน้ำในห้องนอนมาเตอร์ตั้งแต่บ้านหลังที่แล้วนะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเขาทำเป็นสัดส่วนและการใช้งานได้ดีมากเลยสมมติแบบเราสามารถใช้งานพร้อมกันกับแฟนเราได้ประมาณนั้นนะคะตรงนี้สามารถเก็บของได้เยอะมากๆเลยค่ะซึ่งเป็นโซนแห้งนะแล้วก็มี His and Her นะคะอันนี้เราก็กลับมาสู่โซนห้องนอนนะเพราะว่าอยากพามาดูระเบียงของบ้านหลังนี้ค่ะใหญ่มากนี่แล้วด้วยความที่ว่าหน้าบ้านมันเป็นทิศของลมเนาะเปิดปุ๊บคือลมโฟดีมากเลยค่ะแต่ก็นั่นแหละค่ะความ
ทิศใต้เนาะก็จะได้รับแสงทั้งวันนะคะเป็นระเบียงที่ใหญ่มากซึ่งในวันที่อากาศแจ่มใสนะคะฝุ่นไม่มีนะก็นู่นเลยเราจะเห็นดอยสุเทพตรงนู้นเลยนะใครชอบบ้านหลังนี้นะคะก็สามารถติดต่อ JJ Asset Story ได้โดยตรงเลยนะคะคลิปหน้านะคะเจจะพาไปรีวิวบ้านสวยๆที่ไหนนะคะฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เราและทีมงาน Asset Story ด้วยค่ะคอมเมนต์กันแบบสร้างสรรค์นะคะเจจะไปตอบทุกคอมเมนต์ด้วยตัวเองเลยค่ะและใช่ค่ะเรามีช่องน้องใหม่นะคะเป็นเซลล์อีกท่านหนึ่งที่มาช่วยเจดูแลลูกค้าเพิ่มนะคะชื่อว่าช่อง Asset Time นะคะจะเป็นบ้านที่อยู่ในราคาแรงประมาณ2 ล้านถึงประมาณ10 ล้านนะคะซึ่งน้องนกนะคะเป็นคนทำงานไวมากๆเลยค่ะหากใครที่จะตามหาบ้าน Quality นะคะในราคา 2-10 ล้านนะคะสามารถที่จะติดต่อไปหาน้องนกนะคะ Asset Time ได้เลยนะคะที่ช่องทางใน YouTube ก็ได้ค่ะก็จะแปะช่องทางการติดต่อของน้องไว้หมดเลยนะคะคือจริงๆแล้วเจเป็นคอมพานีเล็กๆนะคะก็มีเซลล์แค่เจเองนี่แหละแล้วก็น้องนกอีกท่านนะคะที่จะช่วยดูแลลูกค้านะคะ Bye.